ครับสวัสดีครับสมาชิกห้องสูตรคำนวณมาต่อกันนะครับสำหรับสูตรเด่นบนระยะยาวสูตรข้ามปีสูตรนี้มันมีความเพอร์เฟกต์นะครับเพื่อนๆ มันมีความเพอร์เฟกต์จริงๆมันมาตั้งแต่ปี 2560 ปี 59 มันก็มานะครับแต่ผมไม่ได้ทำย้อนหลังไปถึงปี 58 นะครับสมาชิกถ้าหากเพื่อนๆสงสัยมีอะไรสงสัยเนี่ยเกี่ยวกับสูตรเนี้ยเพื่อนๆลองทำย้อนกลับไปดูนะครับว่าสูตรเด่นบนสูตรเนี้ยเอาสถิติ3ปีนะครับสถิติ3ปีเขามาทั้งหมดกี่งวดเขาพลาดไปทั้งหมดกี่งวดแต่เผอิญว่างวดที่ผ่านมานะครับเขาทำสถิติพลาด เขาทำสถิติพลาดเสียดายนะครับเสียดายสูตรนี้ไม่พลาดนะครับสูตรนี้เข้ามานะครับก่อนหน้านี้สิครับก่อนหน้านี้1งวดเขาพลาดมา1งวดนะครับเขาพลาด1งวดอันนี้ก็ทำให้ดูเป็นพอสังเขปนะครับเพราะว่าเพื่อนๆสมาชิกท่านเก่าๆก็คงจะทราบกันแล้วว่าสมุดตัวนี้เป็นสมุดที่ยกยอดมานะครับจากสมุดเล่มเก่าเขียนไม่ไหวแล้วครับเต็มไปหมดละไม่รู้อะไรต่ออะไรก็เลยยกยอดมาเป็นสมุดเล่มใหม่ก็เลยทำให้ดูแบบไม่กี่งวดนะครับแต่ว่าไม่กี่งวดนี้มันก็เดินเข้ามาตลอดนะครับมันก็มีพลาดอยู่1งวดนะครับที่ลงสมุดเล่มใหม่เนี่ยผมทำให้ตั้งแต่วันที่16เดือน8ปี2560นะครับการคำนวณนะครับเพื่อนๆสมาชิกท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาหรือเพิ่งมาเห็นก็ลองมาดูนะครับว่าวิธีการคำนวณทำยังไงง่ายๆนะครับง่ายๆสำหรับเพื่อนๆคนที่อยากจะเป็นสมาชิกนะครับเพื่อนๆเพียงกด Subscribe นะครับกด Subscribe ไว้นะครับหรือเพื่อนๆอยากแชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆก็แชร์ได้นะครับสูตรของผมถ้าหากว่าไม่เข้าใจจุดไหนนะครับเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ข้างใต้เนี่ยพอผมมีเวลาผมจะอ่านทุกข้อความที่คอมเมนต์นะครับอันไหนที่ผมจะตอบได้ผมก็จะตอบนะครับแต่เพื่อนๆ เพื่อนๆบอกให้สรุปตัวเน้นๆ3ตัวเนี่ยโอ้โหผมมันยากนะครับมันยากไม่ใช่มันง่ายคือเราต้องวิเคราะห์เดี๋ยวพอวิเคราะห์ออกมาเนี่ยไม่เข้าเหมือนสูตรของอาจารย์อาจารย์ให้มาสรุป3ตัวที่อาจารย์ให้มา3แถวกลายเป็นว่าหลักร้อยอย่างเดียวนะครับที่ให้ตรงส่วนนอกนั้นหลัก10หลักหน่วยไม่มาเลยนะครับไม่มา อาจารย์ก็บอกแล้วนะครับก็ว่าเป็นเพียงแนวทางมันไม่ใช่ว่าเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันจะออกตรงทุกงวดแต่ยังไงก็มันยังมีสูตรหว่านแหล่ะครับ สูตรหว่านแหคือสูตรกันนะครับสูตรกันสูตรรองแล้วก็สูตรเด่นก็มันเป็นทั้งหมด3สูตรเพื่อเอาไปเล่นทั้งหมด3ครั้งนะครับไม่ใช่3สูตรสิครับมันเป็นสูตรเดียวแต่ว่าเราเอาไปเล่นถึง3ครั้งมีสูตรกันสูตรรองแล้วก็สูตรเด่นถ้าเราถูกทั้ง3ตัวก็คือกันรองเด่นเนี่ยเราได้3เด้งนะครับแต่ถ้าหากว่าสูตรรองแล้วก็สูตรเด่นเนี่ยไม่เข้าอย่างน้อยเราก็มีตัวกันอยู่นะครับเราไม่ต้องจ่ายตังค์ นี่คือวิธีการเล่นของยุคนี้แล้วนะครับของยุคนี้ โอเคครับสำหรับสมาชิกเพื่อนๆท่านใหม่ๆนะครับก็ลองมาดูซิว่าสูตรเด่นบนสูตรนี้วิธีการคำนวณทำกันอย่างไรนะครับทำกันอย่างไรแนวทางมันก็เหมือนเดิมแหละครับเราจะใช้รางวัลที่1เท่านั้นในการคิดคำนวณสูตรเกือบทุกสูตรของผมนะครับคาดว่าน่าจะทุกสูตรแล้วนะครับว่าจะใช้เฉพาะรางวัลที่1ในการคิดคำนวณถ้าหากเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับลองสังเกตแล้วเอาไปคิดเองนะครับเอาไปคิดเองจะทำเป็นสูตรเด่นของตัวเองก็ได้นะครับผมว่าเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านนะครับตอนนี้ก็มีสูตรเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมครับใครมีสูตรดีสูตรอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าเผื่อเป็นเขาเรียกอะไรนะกระจายความรู้ของตัวเองนะครับกระจายสูตรของตัวเองให้กับสมาชิกในห้องที่เราอยู่ด้วยกันนะครับเราจะใช้รางวัลที่1นะครับรางวัลที่1โดยใช้หลักแสนแล้วก็หลักพันบวกกันผลบวกได้เท่าไหร่นับเพิ่มไปอีก2ตำแหน่งอาทิเช่นนะครับในวันที่16เดือน8ปี2560เลขที่ออกก็คือ715431หลักแสนก็คือเลข7หลักพันก็คือเลข5 7 บวก 5เท่ากับ12ก็คือ2นะครับ2
2นับต่อไปคือ3แล้วก็4การคาดคะเนในงวดถัดไปนะครับเลขที่คาดว่าน่าจะมานะครับคือ2 3 4ดูผลนะครับออก2 2 4มาครบนะครับแต่ว่าพอดีว่าลูกรอบนี้มันมาเลขเบิ้ลนะครับคือ2 2มันก็ถูก2และ4ไปในวันที่1เดือน9ปี2560เลขที่ออกคือ143224แสนคือ1พันคือ3 1บวก3เท่ากับ4นับต่อไปก็คือ5แล้วก็6ผลรางวัลมันออกมานะครับคือ1 4 3พอเข้าใจแล้วนะครับอีกสักงวดนะครับในวันที่16เดือน9 170 143หลักแสนคือ1หลักพันคือ0 1บวก0เท่ากับ1นับต่อไปก็คือ2และ3โอเคนะครับผลรางวัลมันออกมาก็คือ714มันเดินมาตลอดล่ะครับเห็นไหมครับอันนี้ผมยังไม่ได้ระบายสีให้นะครับระบายสีให้เขาหน่อยมันจะได้สวยๆนะครับมันจะได้เป็นแนวสวยเลย โอเคนะครับมารอบนี้สิครับงวดที่ออก915เรามาดูนะครับทำไมเราถึงพลาดในวันที่1เดือน2นะครับปี2561นี่เข้ามาปี61แล้วนะครับรางวัลที่1ออก0268553หลักแสนที่ได้คือเลข0หลักพันที่ได้คือเลข6 0บวก6เท่ากับ6นับต่อไปก็คือ7แล้วก็8เราได้6 7 8นะครับผลรางวัลออกมาคือ915ผิดเลยนะครับผิดไปงวดนี้เรามาดูงวดถัดไปเลยนะครับงวดประจำวันที่16เดือน2ปี2561รางวัลที่1คือ309915 3บวก9เท่ากับ12นับต่อไปคือ3และ4 2 3 4จะมาในงวดถัดไปนะครับตามสูตรของเรานะครับผลที่ออกคือ415กลับมาแล้วนะครับเลข4โอเค แล้วเราไปดูกันนะครับในงวดประจำวันที่2มีนาคมเราจะใช้งวดนี้เป็นตัวตั้งในการคิดเพื่อที่จะหาตัวเลขเด่นบนในงวดถัดไปคืองวดประจำวันที่16มีนาคมปี2561เลขที่ออกนะครับคือ759415 759415หลักแสนคือเลข7หลักพันคือเลข9 7บวก9เท่ากับ16ครับ6นับต่อไปคือ7แล้วก็8 6 7 8ตามสูตรของเราจะเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปนะครับ6 7 8ตอนนี้ครบได้วิ่งบนไป1สูตรแล้วนะครับวิ่งบนคือ4กับ5แล้วทีนี้ก็จะมีสูตรเด่นบนสูตรที่1นะครับสูตรที่1เราได้ไปก็คือเลข3 4 5นะครับ3 4 5วิ่งบนชน4กับ5นะครับส่วนเด่นบนสูตรนี้6 7 8มันเป็นเลขที่แตกต่างกันนะครับมันเป็นเลขที่แตกต่างกันเนี่ยพอเป็นเลขที่แตกต่างเนี่ยเราก็พอจะวิเคราะห์ได้แล้วนะครับว่าตอนนี้เราได้ทั้งหมด3แถวนะครับเราเขียน3 4 5 1แถวนะครับ3 4 5 1แถว6 7 8อีก1แถวนะครับแล้วเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่าในงวดประจำวันที่16มีนาคมปี2561เนี่ย6 7 8จะมาอยู่ในเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1หรือเปล่าสูตรเด่นบนสูตรวิ่งบนนะครับมันเป็นเพียงแนวทางมันไม่มีตรรกะอะไรที่ความน่าเชื่อถือได้มากนะครับมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับสำหรับถ้าเราเอาไปคิดเป็น2ตัวบนหรือ3ตัวบนในสูตร2ตัวบนหรือ3ตัวบนของเราเนี่ยแต่ว่ามันมีค่าเพียงแต่ว่าเราเอาไปวิเคราะห์ดูนะครับว่าสูตรเด่นบนที่ให้ไปทั้งหมดเนี่ยจะมีตัวไหนที่มาเป็นจำนวนมากที่สุดนั่นคือการเปรียบเทียบกับสูตร2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนเท่านั้นนะครับโดยหลักของเราเนี่ยเราจะใช้2ตัวบนแล้วก็ค่า x แล้วก็หลักร้อย
เท่านั้นแหละครับแต่สูตรเด่นบนนี่คือเราเอาไปใช้วิเคราะห์อีกครั้งนึงนะครับทำไมเราถึงทำสูตรเด่นบนนี่คือสาเหตุของการทำสูตรเด่นบนนะครับเพียงเอาไปประกอบการวิเคราะห์นะครับประกอบการวิเคราะห์โอเคนะครับสูตรเด่นบนสูตรเดินข้ามปีนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปดูสูตรเด่นบนกันอีกสักทุกสูตรละครับที่มีแล้วก็ได้ลงกับสมาชิกเพื่อนๆคนไหนที่จดไว้แล้วเนี่ยก็ดีนะครับเพื่อนๆทำล่วงหน้าไปเลยเดี๋ยวพอเราสรุปวิเคราะห์นะเนี่ยเราจะไปดูว่าเลขมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับโอเคนะครับไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปดูสูตรเด่นบนสูตรต่อไปเลยนะครับขอบคุณครับ